วัดบ้านห้วยลาดแล้วนะคะแม่มันจังไปด้วยแล้วนะคะถ่ายกับคุณตาสิถ่ายรูปกับแม่ไม่เห็นจริงๆก็ต้องอะไรกระเบื้องมาดูกันหน่อยลูกมันนะเนาะลูกคอสินี่เองอันนี้นะคะหนูให้อาหารปลาอยู่นะคะดูสิปลาไปใหญ่เต็มไปหมดเลยเฮ้ยปลามันตัวดูนะนี่ดูตัวใหญ่มากเลยเฮ้ยปลาตัวมันเริ่มเลยสบายโน่เลยต้องทำให้อ้อหนูเคยจับตัวจริงเหรอมันก็เหมือนจริงมากตามันก็เหมือนจริงที่จะคุมไว้ให้ที่จะจับขาเราไว้ติดตามมันไว้ให้ก็ได้เฮ้ยฟันมันจะกัดเราหรือเปล่ามันตีกันตีเฮ้ยมีเงินด้วยเพราะว่าเขาหย่อนเงินเดี๋ยวจะทำยังไงเขาเรียกว่าสีอะไรทองไม่ได้ไม่รู้เลยมาตั้งขออะไรคะหนูอธิษฐานขออะไรขอให้คุณยายมีทองเยอะสุขภาพแข็งแรงค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะคุณยายน่าจะดีใจมันเย็นจังมีเต่าด้วยตรงไหนเย็นสบายไหมคะน้องมาตันเย็นมากมากเลยค่ะตามมานั่งพักได้ไหมคะนั่งได้ตรงนี้เห็นเต่าด้วยใช่ต้องมานั่งเต่าไม่มีขา
ต่างครับ สนุกไหมครับ สนุก ฮะ สนุก แค่นี้เองเหรอ สนุกร้อนนะ ที่ต่อไปนะคะเราจะไปที่อ่ะ พระธาตุสีสองลักษณ์ค่ะ พระธาตุสีสองลักษณ์นะคะไปดู EP ต่อไปเลยนะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่ไหนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย